สวัสดีทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับวิดีโอบิวพิเศษของผมกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งในคราวที่แล้วเนี่ยผมก็ได้มีการ develop ตัวเมืองในหลายๆจุดเลยไม่ว่าจะเป็นการโซนอุตสาหกรรมพิเศษเช่นเหมืองแร่และฟาร์มการเกษตรในรูปแบบต่างๆจากนั้นจะมีการขยายพื้นที่ตัวเมืองเพิ่มเติมจะมีสร้างโรงเผาขยะและลานฝังกลบขยะไว้ที่นอกเมืองด้วยและสุดท้ายก็จะเป็นการสร้างสนามบินขนาดใหญ่นะครับสำหรับในวันนี้ผมจะมาอัปเดตตัวเมืองกันต่อเลยนะครับตอนนี้เนี่ยเมืองของผมก็ได้อยู่ที่มายสโตนที่18แล้วและอยู่ในช่วงฤดูใบไม้ผลิอยู่พร้อมกับประชากรในเมืองที่มีอยู่ประมาณ 170,000 คนแล้วนะครับส่วนปัญหาต่างๆในเมืองก็ยังคงมีอยู่นะหลักๆก็จะเกี่ยวกับค่าเช่าแพงลูกค้าไม่เพียงพอแล้วก็การจัดการขยะที่ยังคงมีปัญหาอยู่แล้วก็ยังมีอีก 2-3 อย่างที่ผมยังไม่เคยได้พูดถึงเลยก็คือปัญหาอาชญากรรมค่าเฉลี่ยสุขภาพของคนในเมืองและอัตราการว่างงานที่ค่อนข้างสูงผมมองว่ายังไม่เป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่นะครับปัญหาพวกนี้ผมก็พยายามแก้ไขมันอยู่นะแต่ก็มีบางอันที่เกิดจากบั๊กของตัวเกมด้วยนะครับส่วนพวกบาลานซ์ในเกมอันนี้ผมมองว่ามันยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะแต่เดี๋ยวคิดว่าทางผู้พัฒนาเกมเขาก็แก้ไขพวกบั๊กซึ่งน่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเลยเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าซึ่งในตอนนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาดูการสร้างโซนพวกฟาร์มข้าวฟาร์มผักแล้วก็ฟาร์มปศุสัตว์นะครับส่วนที่ผมได้เลือกสร้างจะอยู่บริเวณรอบนอกทางทิศใต้ของเมืองนะในจุดนี้จะเห็นได้ว่ามีพื้นที่ที่มีไฮไลท์สีเขียวๆแบบนี้อยู่คือจะเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมกับทำฟาร์มข้าวและฟาร์มผักนะครับส่วนสาเหตุที่ต้องสร้างเนี่ยก็เพราะว่าผมต้องการลดการนำเข้าวัตถุดิบคือต้นทุนในการผลิตก็จะลดลงและบริษัทก็จะทำกำไรได้มากขึ้นนะครับแต่เมืองของผมก็มีธุรกิจอยู่หลายประเภทเลยที่มีการสร้างหรือผลิตจนเกินความต้องการของเมืองไปซึ่งตัวเกมเนี่ยก็จะมีการส่งออกไปโดยเราสามารถกดเช็คได้ที่แท็บ Production จากเมนู Economy นะครับแต่เอาจริงๆพื้นที่ที่เหมาะสมต่อการเพาะปลูกมันก็ค่อนข้างจำกัดผมก็จะมีการทำฟาร์มในรูปแบบอื่นๆที่ไม่จำเป็นต้องอยู่ในโซนที่กำหนดอย่างพวกฟาร์มปศุสัตว์และฟาร์มป่าไม้ผสมกันไปด้วยเพื่อให้เกิดความหลากหลายในพื้นที่นะครับจากนั้นผมก็จะมาทำการขยายพื้นที่โซนที่อยู่อาศัยเพิ่มเติมที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงกันถนนจะมีการเชื่อมต่อไปยังฟาร์มที่อยู่ด้านบนนะแล้วก็มีทำทางเดินตรงแถวริมน้ำด้วยพร้อมกับมีการสร้างโรงเรียนประถมเพิ่มอีก1 แห่งบวกกับตกแต่งพื้นที่ด้วยก็จะอยู่ทางด้านบนเลยแต่สังเกตว่าตรงความจุของโรงเรียนเนี่ยมันเต็มไวจริงๆนะคือแค่ผ่านไปแป๊บเดียวเองก็เต็มความจุไปแล้วสำหรับใครที่ทำโซนพื้นที่ชนบทและใช้ถนนไฮเวย์เป็นถนนหลักเนี่ยแล้วไฟฟ้าไม่ยอมจ่ายเข้าไปในพื้นที่อันเนี้ยจะบอกว่าตัวไฮเวย์เองเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับถนนประเภทอื่นๆนะเมื่อสร้างไปแล้วเนี่ยจะไม่มีการวางระบบไฟฟ้าหรือท่อน้ำฝังมาให้ตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับโดยเราจะต้องทำการเพิ่มระบบไฟเข้าไปด้วยเพื่อให้สามารถจ่ายไฟฟ้าเข้าไปในพื้นที่ได้ส่วนท่อน้ำเนี่ยก็จะไม่มีตัวเลือกให้อัปเกรดเลยแล้วเราก็ต้องทำการลากท่อน้ำเข้าไปในพื้นที่เองนะครับในตอนนี้ฟาร์มที่ผมได้เพิ่งสร้างไปเนี่ยก็เจอปัญหาน้ำไม่เพียงพอต่อความต้องการแล้วนะครับเมื่อผมมาดูข้อมูลปริมาณการใช้น้ำในพื้นที่เนี่ยจะเห็นว่ามีอัตราใช้ที่สูงกว่าการผลิตนะผมก็จะมาทำการอัปเกรดสถานีสูบน้ำทั้ง3ตัวเลยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสูบน้ำให้มากขึ้นนะครับจากนั้นผมก็จะมาทำการสร้างฟาร์มกันต่อเลยนะครับอย่างที่เห็นในตอนนี้เนี่ยจะเป็นฟาร์มเกี่ยวกับการเกษตรเป็นหลักเช่นเดียวกันกับพื้นที่ที่เคยทำมานะครับโดยส่วนนี้จะอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองนะครับ
ส่วนถัดไปผมจะมาสร้างโซนอุตสาหกรรมเฉพาะอีกแบบหนึ่งคือจะเป็นเกี่ยวกับน้ำมันนะครับอย่างที่เห็นอยู่บนหน้าจอก็จะมีไฮไลท์สีน้ำตาลบนพื้นที่แบบนี้เลยนะครับโดยโซนอุตสาหกรรมแบบนี้จะมีการก่อมลภาวะทั้งในดินอากาศและเสียงในระดับปานกลางนะครับผมมีข้อแนะนำว่าก่อนสร้างเนี่ยก็ควรดูทิศทางลมเป็นอันดับแรกแล้วก็ตั้งให้ห่างจากเขตที่อยู่อาศัยหรือตัวเมืองให้ได้มากที่สุดนะครับในที่นี้ผมจะมีการสร้างโซนขุดเจาะน้ำมันอยู่3จุดด้วยกันนะครับพร้อมกับมีการทำโซนอุตสาหกรรมประเภทอื่นๆไว้รอบๆโซนขุดเจาะด้วยก็จะมีทั้งฟาร์มข้าวฟาร์มผักฟาร์มปศุสัตว์แล้วก็ไร่ฝ้ายผสมกันไปนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าถ้าฟาร์มพวกนี้ไปอยู่ใกล้กับโซนขุดเจาะน้ำมันแล้วมันจะส่งผลต่อผลผลิตไหมนะแบบว่าพวกสารปนเปื้อนในข้าวหรือผักส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพการผลิตและสุขภาพอะไรประมาณนี้นะแต่คิดว่าคงไม่น่าจะมีผลกระทบอะไรนะครับหลังเสร็จจากส่วนของการทำโซนอุตสาหกรรมน้ำมันแล้วถัดไปผมก็จะมาขยายโซนที่อยู่อาศัยกันต่อเลยนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยจะอยู่ห่างจากโซนขุดเจาะน้ำมันไม่มากแต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการอยู่อาศัยนะครับพร้อมกับมีการสร้างพวกซิตี้เซอร์วิสต่างๆรวมไปถึงมีโรงเรียนประถมและโรงเรียนมัธยมในส่วนนี้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับปัญหาค่าเช่าแพงในพื้นที่ที่เป็นแบบที่อยู่อาศัยเนี่ยอันนี้จะบอกว่ามันสามารถเกิดได้หลายสาเหตุเลยครับจากประสบการณ์ที่ผมได้เล่นมาสักระยะหนึ่งหลักๆเลยก็จะเกี่ยวข้องกับราคาที่ดิน building level สถานะทางครอบครัวแล้วก็ปัจจัยอื่นๆเช่นการจัดเก็บภาษีคือทุกอย่างเนี่ยมันเชื่อมโยงกันไปหมดเลยซึ่งการแก้ไขปัญหาเนี่ยจะมีวิธีการที่แตกต่างกันออกไปนะครับอย่างที่ผมเคยเจอก็คือบางครอบครัวเนี่ยมีสถานะการเงินที่ดีแต่หัวหน้าครอบครัวเป็นโจรแถมยังต้องดูแลคนในครอบครัวอีกคือตัวเกมเนี่ยมันก็ไม่ได้บอกปัญหาอะไรชัดเจนขนาดนั้นนะครับซึ่งเราก็ต้องมาดูข้อมูลเชิงลึกมาแก้ไขปัญหาอีกทีนะครับ ถัดไปผมก็จะพาทุกท่านมาดูการสร้างทางแยกต่างระดับแห่งใหม่กันนะครับสำหรับตำแหน่งของทางแยกนี้จะอยู่โซนเมืองใหม่ทางตอนเหนือนะโดยรูปแบบของทางแยกต่างระดับจะเน้นใช้พื้นที่ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดคือจะมีการใช้พื้นที่น้อยลงกว่าเดิมเมื่อเทียบกับรูปแบบอื่นๆที่ผมได้เคยทำไปก่อนหน้านี้ส่วนเวอร์ชันที่เสร็จแล้วก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้เลยพร้อมกับมีการวางระบบไฟฟ้าและเสาไฟตลอดเส้นทางนะครับส่วนถัดไปที่ผมจะสร้างก็จะเป็นเรือนจำและการทำโซนอาคารสำนักงานเพิ่มเติมนะครับคือพื้นที่ในจุดนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีความราบเรียบอะไรนะนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีการทำอู่รถเมล์ศูนย์บำรุงถนนและโรงเผาศพด้วยเช่นกันนะครับพร้อมกับตกแต่งพื้นที่และเพิ่มต้นไม้ใหม่เข้าไปแทนที่ต้นไม้เดิมที่ในตอนนี้กำลังจะแห้งตายนะครับ
กลับมาที่ในตัวเมืองกันบ้างนะครับจะมาทำการทดลองใช้ Signature Building กันบ้างคือตั้งแต่เริ่มเมืองนี้มาเนี่ยผมก็ยังไม่เคยได้ลองใช้อาคารประเภทนี้เลยซึ่งอาคารประเภทนี้จะมีความคล้ายๆกับ Mod Rico ใน City Skyline ภาคแรกนะอย่างในตัวอย่างนี้ก็จะเป็นอาคารสำนักงานนะครับตัวอาคารนี้คือ Multi Story Multimedia นะครับโดยจะวางทับกับโซนอาคารสำนักงานเดิมพร้อมกับส่วนสาธารณะขนาดเล็กและทำทางเดินลงไปในบล็อกนี้ด้วยนะครับเมื่อสร้างไปแล้วเนี่ยก็จะมีผลกระทบเชิงบวกในด้านประสิทธิภาพให้กับโซนสำนักงานความสนใจในการเรียนต่อมหาวิทยาลัยโอกาสในการสำเร็จการศึกษาแล้วก็ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับส่วนอีกอาคารหนึ่งจะเป็นแบบ Mixed Residential โดยผมจะเอามาวางตรงย่านการค้าที่อยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับส่วนผลกระทบเชิงบวกก็จะมีทั้งเพิ่มการดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวในเมืองและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับและอาคาร Signature อันที่ 3 ก็จะเป็น Coder Park นะครับอันนี้ผมจะเอามาวางไว้ที่ย่านเมืองใหม่อีกฝั่งหนึ่งของเมืองโดยจะอยู่ในโซนสำนักงานโดยเฉพาะเลยส่วนผลกระทบเชิงบวกที่จะได้ก็จะมีการเพิ่มประสิทธิภาพในโซนสำนักงานความสนใจในการเรียนต่อมหาวิทยาลัยโอกาสสำเร็จการศึกษาแล้วก็ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในรัศมี1 กิโลเมตรนะครับส่วนที่เหลือจะเป็นการปรับปรุงและขยายโซนอาคารสำนักงานเพิ่มเติมนะครับอย่างที่ผมเคยได้บอกไปในตอนต้นคลิปแล้วว่าอัตราการว่างงานของเมืองตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 10% ขึ้นไปผมก็เลยจะต้องมีการเปลี่ยนประเภทโซนสำนักงานบางส่วนให้เป็นแบบหนาแน่นสูงเพื่อเพิ่มจำนวนบริษัทและเกิดการจ้างงานมากขึ้นนะครับมีสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็คืออาคารเนี่ยมันไม่ค่อยมีความหลากหลายนะครับโดยเฉพาะอาคารสูงที่มันดูแตกต่างมากเกินไปรู้สึกว่าเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างแต่ก็เห็นว่าทาง Paradox เขาก็ได้เปิดตัว Legion Pack มาแล้วผมก็คิดว่าน่าจะเติมเต็มในส่วนนี้ได้บ้างนะครับสรุปภาพรวมในเมืองที่ในตอนนี้เนี่ยมีประชากรทั้งหมดประมาณ 184,000 คนโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นวัยผู้ใหญ่และอัตราการว่างงานเนี่ยก็จะอยู่ที่ 14% คือจะลดลงมาจากเดิมที่เคยอยู่ในระดับ 20% อัตราการก่ออาชญากรรมลดลงมาที่ 1% แล้วนะครับสถานะการเงินของเมืองก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับคือยังไม่มีการกู้ยืมเงินส่วนอัตราภาษีก็มีการปรับลดลงในส่วนของโซนที่อยู่อาศัยลงมาเล็กน้อยนะครับ เรามาดูในส่วนของสถานีรถไฟกันบ้างนะครับจะเห็นว่าคนมายืนรอรถไฟที่ชานชาลาแบบแน่นๆเลยจริงๆผมก็ได้มีการเพิ่มจำนวนรถไปแล้วแต่คนที่มารอในชานชาลาเพื่อขึ้นรถไฟเนี่ยมันยังล้นอยู่ดีคือตั้งแต่หลังอัปเดตแพทล่าสุดเนี่ยก็เริ่มดูดีขึ้นแล้วนะครับคือทราฟฟิกและผู้คนในเมืองเนี่ยมันก็มีความคึกคืนมากขึ้นแต่อย่างที่ผมได้บอกไปคือมันยังบั๊กจุดอื่นๆและเรื่อง performance ที่ยังต้องมีการปรับปรุงอีกคาดว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยก็น่าจะมีการออกอัปเดตตัวเกมให้ในภายหลังนะครับสำหรับท่านใดมีคำถามหรือมีข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องกันไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับวิดีโอตอนต่อไปจะทำเกี่ยวกับอะไรนั้นก็รอติดตามกันได้เลยและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย